สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้จะสอนทำแหวนนะคะ เป็นแหวนที่ใช้เม็ดขนาด4มิลกับ2มิลนะคะแล้วก็มีเม็ดมุกอยู่ตรงกลางเม็ดหนึ่งมุกนั้นใช้ขนาด5มิลก็ได้6มิลก็ได้นะคะถ้าเราไม่มีเม็ดคริสตัล4มิลเราใช้ลูกปัดธรรมดาก็ได้นะคะลูกปัดกลมธรรมดาขนาด4มิลทำก็ได้นะคะปัดญี่ปุ่น2มิลค่ะสีทองมุกค่ะขนาด5มิลนะคะในนี้เอ็นเราจะใช้เบอร์25นะคะเพราะว่าเรามี100ลูกปัด2มิลด้วยนะคะให้เราตัดเอ็นมา1เส้นค่ะ90เซนนะคะเริ่มต้นเราจะร้อยลงไปก่อน6เม็ดนะคะแล้วก็ตามด้วยเม็ด4มิล1เม็ดค่ะสีน้ำเงินนะคะ100เม็ดเล็ก6เม็ดสีน้ำเงิน1เม็ดส่วนเม็ดสีน้ำเงินลงมาค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเมื่อสวนลงมาต่อไปทางขวาให้เราใส่3เม็ดทางซ้ายให้เราใส่2แล้วก็หยิบ1เม็ดสีน้ำเงินนะคะสวนลงไปค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปทางซ้ายสลับมาทางซ้ายใส่3ทางขวาใส่2ค่ะก็คือเราจะทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเมื่อกี้ทางซ้ายใส่3ตอนนี้สลับทางขวามาใส่3ทางซ้ายใส่2แทนนะคะมันจะสลับไปมานะคะสวนลงมาค่ะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฝั่งซ้ายนะใส่3เม็ดแทนนะคะดูใหม่ๆอาจจะยังงงนิดหน่อยแต่ว่าร้อยไปสักพักจะเริ่มจับทางได้นะเราก็คือร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะสลับลูกปัดเม็ดเล็กอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นก็คือทำเหมือนกันเลยสมมติตอนนี้ขวา3ถัดไปก็จะเป็นซ้ายแล้วก็เป็นขวาสลับไปเรื่อยๆค่ะทำความยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะให้เราวัดข้อนิ้วเราก่อนนะถ้าได้ความยาวที่เราต้องการแล้วทางขวาให้เราใส่ลงไป6เม็ดค่ะใส่ทางขวา6เม็ดแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีน้ำเงินด้านล่างนะคะจากนั้นใช้เส้นเดิมค่ะเส้นทางขวาร้อยไปที่ลูกปัด3เม็ดนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะและก็ใช้เส้นเดิมร้อยไปที่เม็ดสีน้ำเงินใช้เส้นเดิมร้อยไปที่เม็ดสีทอง2เม็ดนะคะแล้วหยิบอีกเส้นหนึ่งมาร้อยไปที่เม็ดสีทอง2เม็ดค่ะมันก็จะย้ายเอ็นมาอยู่ตรงนี้ใน2เม็ดแบบนี้นะคะจากนั้นให้เราใส่4เม็ดเส้นละ4เม็ดลงมานะคะแล้วไปร้อยเชื่อมกับฝั่งตรงข้าม3เม็ดตรงนี้ค่ะที่วงกลมตรงนี้นะคะใช้เส้นทางขวาร้อยเชื่อมไปค่ะจากนั้นใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดสีทองอีกค่ะให้เอ็นอยู่ใน3เม็ดสีทองแบบนี้นะคะมันก็จะร้อยเชื่อมขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะให้เราหยิบ1เม็ดมาใส่มุกลงไปค่ะแล้วใช้เส้นที่เราใส่ไข่มุกแล้วนะร้อยไปที่2เม็ดสีทองก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเอ็นทั้ง2เส้นนี้ให้เราร้อยเก็บเอ็นนะคะเราก็ร้อยซิกแซกไปมาตามลูกปัดเล็กใหญ่เล็กไปเรื่อยๆนะคะท
ทั้ง2เส้นเลยนะคะทำเหมือนกันค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำแบบนี้สักทีหนึ่งให้มันล็อกไว้แน่นๆนะคะแล้วก็ร้อยไปอีก 2-3 ครั้งแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะนะคะก็จะได้แหวนออกมาเป็นแบบนี้นะคะทำสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะอันนี้ทำไว้2สีนะคะสีน้ำเงินกับชมพูเข้มถ้าเราไม่มีเม็ดคริสตัลเราก็ใช้ลูกปัดธรรมดาก็ได้ไซส์4มิลคู่กับ2มิลนะคะลองทำดูนะคะทำไม่ยากนะคะถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรทักแชทเข้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ